เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา28กรกฎาคม2562ขอพระองค์ทรงพระเจริญด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะข้าพระพุทธเจ้าคณะผู้บริหารและพนักงานบริษัทเก๊า JP NLL จำกัด